ช่องแคร์แบร์ชแนลนะคะวันนี้เราก็จะมาสอนทำสลามกันค่ะก่อนแรกนะคะทุกคนแต่สูตรนี้มันลึกจริงๆนะคะทุกคนก่อนแรกต้องมีส่วนผสมของช้อนผสมนะคะเดี๋ยวเราขอไปเอาแป๊บนึงนะแล้วสูตรนี้นะคะไม่มีสารอันตรายเพราะใช้แป้งเย็นเภสัชค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าแป้งเย็นเภสัชเป็นยังไงคะแบบนี้เลยแล้วก็ถ้วยคนค่ะอันนี้กระดาษทิชชู่เอามาเลยจับนะอันนี้ก็เป็นไม้คนค่ะแล้วก็กาวแล้วก็แชมพูแค่นี้เองมาดูกันค่ะว่ามันต้องทำยังไงบ้างก่อนแรกใส่กาวนี่คือกาวอุ๊ยมันมองไม่ค่อยเห็นขอโทษด้วยนะอันนี้ลืมบอกชื่อสูตรนะคะชื่อสูตรว่าโมจินะคะอันนี้ตอนนี้ก็สามารถใส่สีได้เลยโอเคเดี๋ยวเราก็ไปใส่สีได้เลยค่ะโอเคค่ะแต่ว่าเราไม่ใส่เนาะหลังจากนั้นก็ให้ใส่แชมพูค่ะแชมพู2 ปื๊ดนะไปใส่ก่อนนะโอเคหลังจากนั้นเราก็ไปใส่แชมพูแล้วก็แป้งมาเลยนะคะอันนี้มันยังไม่เป็นเนาะใส่สัก2-3 ปื๊ดนะคะใส่ไปเยอะๆเลยใส่เยอะมากนะคะเดี๋ยวมันจะเปลืองใช้สีอะไรก็ได้นะคะแป้งมันก็เหมือนกันแต่ว่าแค่สีชมพูมันหอมนะคะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวไปใส่แป้งเย็นเพิ่มนะคะให้มันเป็นหลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งไว้ค่ะ15 นาทีนะคะอันนั้นไม่ใช่โทรศัพท์นะคะทุกคนมันเป็นกล้องค่ะทุกคนดูดีๆนะว่ามันเป็นกล้องแต่ขออภัยนะคะมันมืดนิดนึงถ้างั้นเดี๋ยวขอเปิดไฟให้นะทำไมกล้องมันดูมืดจังเดี๋ยวไปเล่นกล้องเดี๋ยวเปิดไฟแล้วนะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำอะไรกระจุกกระจิกรอนะขออนุญาตนะคะกล้องมืดนิดนึงขอกินน้ำก่อนนะแล้วก็นะไม่รู้นะคะว่าเราจะทำอะไรต่อดีก็เลยมาแบบว่าเล่นไปก่อนเดี๋ยวทุกคนรอชม EP 2นะคะตอนที่มันเป็นแล้วโอเคบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย